ทะเลเป็นจุดหมายของหลายคนในช่วงหน้าร้อนหรือช่วงวันหยุดยาวแต่ใครจะคิดว่าการไปเที่ยวทะเลกับต้องมาเจอเรื่องหลอนๆแบบไม่คาดคิดสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับประสบการณ์นี้มีผู้แชร์ไว้ในกระทู้พันทิปผู้เล่าประสบการณ์หลอนไปเจอมาที่บังกะโลแห่งหนึ่งตอนไปเที่ยวทะเลเมื่อประมาณ8 ปีที่ผ่านมาช่วงนั้นตรงกับวันหยุดตรุษจีนพอดีที่ทำงานของเราได้ให้พนักงานหยุดเพื่อนที่ทำงานเลยนัดกันว่าจะไปเที่ยวทะเลกันที่ชลบุรีขับรถกันไป6 คนมีผู้หญิง4 คนสาว2 คนถึงชลบุรีก็ประมาณเที่ยงเราก็ไปเที่ยวกันเรื่อยเปื่อยจิบเบียร์ริมหาดกินอาหารทะเลนั่งร้านกาแฟแล้วก็ไปต่อกันที่ร้านอาหารริมทะเลนั่งคุยนั่งเมากันจนร้านปิดเวลานั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเพื่อนเราบอกว่างั้นค้างที่นี่กันแล้วกันขี้เกียจขับรถกลับทุกคนก็โอเคเราก็เลยไปแวะร้านสะดวกซื้อสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันต่อมาก็ขับรถไล่หาที่พักกันจนไปเจอที่พักที่หนึ่งใกล้ๆทะเลเข้าไปถามราคาดูราคาก็ไม่แพงมากเราก็จองทั้งหมด2 ห้องเป็นห้อง4 คน1 หลังกับ2 คน1 หลังระหว่างคุยกับพนักงานตอนนั้นเพื่อนเราหายไป2 คนสมมุติว่าชื่อน้ำกับเจนเป็นผู้หญิงทั้ง2 คนเราก็นึกว่ามันเดินไปซื้อลูกชิ้นอะไรกันหรือเปล่ารอจน10 นาทีเพื่อนอีก2 คนมันขอเอาของไปเก็บไว้ในห้องก่อนเราก็โอเคไม่มีอะไรสักพักไอ้เพื่อน2 คนนั้นที่ไปห้องก่อนก็วิ่งกลับมามันบอกว่าเจอเจนแล้วเจนก็ตามมาพอเห็นหน้าเจนเราก็ตกใจมากเราก็ถามเป็นอะไรแล้วไอ้น้ำล่ะเจนบอกว่าน้ำอยู่ในบ้านเรากับเพื่อนก็เดินไปตามหาน้ำแล้วพบน้ำระหว่างทางในสภาพร้องไห้มอมแมมเสื้อเลอะดินและก็ฉี่ราดพี่พนักงานก็ตกใจเข้ามาถามน้องเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำมันก็ร้องไห้จากนั้นเจนก็บอกกลับเถอะกูกลัวเราก็ถามเกิดอะไรขึ้นเจนมันทำท่าจะร้องไห้ในใจเราคิดว่าไม่ดีแล้วต้องเกิดอะไรแน่ๆเราก็ไปคุยกับพนักงานก็บอกพนักงานว่าไม่พักแล้วพนักงานเขาก็ใจดีคืนเงินให้ด้วยจากนั้นพอสงบสติอารมณ์ได้เราก็ถามกับเจนกับน้ำว่าแกหายไปไหนมาใครทำอะไรแกหรือเปล่าเจนกับน้ำก็เล่าว่าตอนที่พวกเราคุยกับพนักงานมีพนักงานคนหนึ่งบอกเขาว่าให้ตามเขามาเจนกับน้ำก็เดินตามเข้าไปพี่เขาพาไปห้องก่อนพอถึงหน้าบ้านพักแล้วมันเห็นประตูบ้านพักหลังหนึ่งยังเปิดอยู่มันก็บอกว่าพี่เปิดแบบนี้ยุงไม่เข้าไปเหรอแล้วจะนอนได้เหรอพนักงานที่พามาเขาก็ไม่ตอบแล้วเขาก็เข้าไปมันบอกก็คิดในใจพนักงานที่นี่หยิ่งจังวะตอนแรกนึกว่าเขาจะเข้าไปเปิดไฟให้เจนกับน้ำก็ตามเข้าไปแต่พอเปิดไฟแล้วพี่พนักงานก็หายไปเฉยเลยทั้งคู่ก็เลยงงจากนั้นเจนมันก็ออกไปเดินดูน้ำก็ชี้ไปที่ต้นไม้นอกห้องทั้งเจนและน้ำก็เห็นพี่พนักงานคนนั้นไปยืนอยู่ข้างนอกห้องได้ยังไงแถมยังมองมาแบบน่ากลัวแล้วมุมนั้นมันมืดมาก
น้ำบอกปิดม่านเถอะกูกลัวพอปิดม่านก็นั่งคุยกันเจมมันก็ปากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็บ่นเชิงด่าประมาณว่าทำรีสอร์ทแต่ไม่มีปัญญาจ้างพนักงานหรือไงวะไม่ดูแลปล่อยให้ห้องโทรมขนาดนี้แล้วก็บ่นไปเรื่อยจากนั้นน้ำก็เข้าไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าส่วนเจนอยู่ข้างนอกเจนมันเริ่มเอะใจว่าพนักงานคนตะกี้ยังอยู่ไหมมันเลยเปิดม่านไปอีกทีมันบอกยังเห็นพนักงานคนเดิมยืนอยู่แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยู่ที่ใต้ต้นไม้แล้วคราวนี้เขามาใกล้กว่าเดิมห่างตรงหน้าต่างประมาณ 4-5 เมตรแล้วมองมาที่เจนสิ่งที่ทำให้เจนตกใจมากคือคราวนี้ตาเขาลึกมากตาแดงเหมือนจะถลนออกมาหน้าเขาซีดบริเวณหน้าผากมีขีดแดงเหมือนเลือดแล้วทำหน้าดุมากมันคิดว่าไม่ใช่คนแน่ๆมันตกใจเลยวิ่งกลับมาหาเราตอนวิ่งก็ร้องกรี๊ดดังลั่นมาเลยส่วนน้ำเล่าว่าตอนนั้นมันล้างหน้าอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำมันมองขึ้นมาที่กระจกเห็นผู้หญิงมันนึกว่าเป็นเจนมันก็ถามว่าเอายังไงมึงแต่ก็ไม่มีเสียงตอบพอมันล้างโฟมออกมันก็มองมาที่กระจกอีกทีปรากฏเห็นเป็นผู้หญิงแก่ไว้ผมยาวใส่ชุดที่เป็นผ้ายืดสีเนื้อยืนอยู่หลังมันในกระจกมันก็เลยกรี๊ดแล้ววิ่งออกไปจังหวะนั้นไฟดับอีกมันก็ตกใจเปิดประตูไม่ออกยายแก่ก็ค่อยเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วหันมาสยะยิ้มให้มันจังหวะนั้นมันเห็นหน้าต่างมันก็รีบวิ่งไปดึงกลอนออกแล้วปีนลงมาตอนมันปีนออกมามันล้มลงกับพื้นแล้วก็วิ่งมาหาพวกเราพอน้ำออกมาเราก็ได้คุยกับพนักงานเขาก็บอกว่าน้องเข้าไปที่นั่นได้ยังไงเราก็ถามทำไมครับพี่มันมีอะไรพนักงานบอกว่าบ้านหลังนั้นเขาไม่ได้เปิดให้เข้าพักนานแล้วนะแล้วใครพาน้องเข้าไปคือพนักงานตอนนี้เวลาหลังเที่ยงคืนจะไม่มีใครเข้าเวรแล้วมีแต่พี่คนเดียวนะพวกเราก็เหวอกันเลยแล้วก็ถามประวัติที่เขาบอกว่าเขามาทำงานได้ไม่ถึงเดือนเลยไม่ค่อยรู้อะไรแต่ที่แปลกก็คือสภาพห้องมันยังโอเคไฟแอร์ทุกอย่างใช้ได้แต่ทำไมไม่เปิดให้พักเรา6 คนขับรถจากกรุงเทพก็แยกย้ายกันโดยเจนกับน้ำแล้วก็เพื่อนอีกคนมันบอกจะค้างบ้านเราเพราะมันกลัวจากนั้นเราโทรให้แม่ออกมาเปิดประตูให้พอถึงบ้านประมาณตี 4ก็เจอแม่กับพ่อทำหน้าไม่ค่อยพอใจจอดรถเสร็จพ่อก็พูดว่าทำไมเที่ยวอะไรกันดึกขนาดนี้แล้วแม่ก็เดินมาถามว่าไม่พาแม่เพื่อนลงมาด้วยเหรอเราก็ตกใจก็บอกว่าไม่มีนะแม่แต่แม่ก็ยังยืนยันแกบอกเห็นอยู่บนรถเราเป็นคนแก่ผมขาวแล้วพ่อกับแม่ก็พากันไปดูแต่ก็ไม่มีใครแล้วแม่ยืนยันว่าแม่เห็นจริงๆพอวันต่อมาพวกเราก็รวมตัวกันไปทำบุญกันไปอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้เมื่อผู้เล่าได้แชร์ประสบการณ์ในกระทู้นี้ก็มีสมาชิกหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเห็นซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่ารู้ว่าคือบังกะโลหลังไหนตัวแอดมินเองก็เคยเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่แถวย่านนั้นพอนึกภาพตามก็รู้สึกหลอนเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าผู้ฟังสามารถตามไปอ่านกระทู้ต้นฉบับได้ตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ที่รายละเอียดของคลิปนี้นะครับเพราะไม่อยากชี้ชัดมากไปกว่านี้ครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ